ยำหมูยอสวัสดีครับคุณผู้ชมดูส่วนผสมกันเลยครับตัดต้นหอมตามชอบคืนช่ายผักชีหอมแดงกระเทียมพริกหมูยอ
มะเขือเทศทำน้ำยำกันครับ น้ำตาล มะนาว ผงชูรส น้ำปลา พริก กระเทียม ผักชี ผสมทุกอย่างรวมกัน จัดลงจานพร้อมเสิร์ฟครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ